ก็อยู่บ้านนะคะก็เลยอยากจะทำเมนูอะไรที่ทานกันง่ายๆนะคะแล้วก็หลายๆคนสามารถทำได้ในช่วงที่อยู่บ้านกันนะคะโดยเราไม่ต้องออกไปข้างนอกคือเมนูสเต็กนะคะวันนี้ปามซื้อมาจากโลตัสนะคะก็เป็นแบรนด์ของโลตัสมันก็จะเป็นตัวแบบนี้เพื่อเพื่อนๆจะได้ไปหาซื้อเอานี่นะคะ